นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตชีวิตกันแล้วกันเนาะก็จริงๆช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเป็นบล็อกเดย์ให้ทุกคนดูนะวันนี้บล็อกเดย์กลับมาแล้วนะครับอัปเดตเลยก็คืออย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยผมก็ไปงานมาจริงๆช่วงนี้ผมไปงานอีเวนต์บ่อยเหมือนกันแล้วก็งานยุ่งเหมือนกันนะครับไปงานของโจมาโลนมาแล้วก็ได้น้ำหอมใหม่มาจริงๆอันนี้ดีเลยนะทุกคน Highland Heather เขาบอกว่าเป็น Brit Collection ของโจมาโลนนะจริงๆเป็น Unisex นะครับใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายผมรู้สึกว่ากลิ่นมันเวิร์กกับเราดีเพราะว่าจริงๆตัวผมเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นแบบเขียวๆอยู่แล้วเขาบอกว่า Collection นี้แบบเขาได้ Inspiration มาจากสกอตแลนด์เนาะ Highland เป็นเหมือนอารมณ์แบบปราสาทล้างเขียวๆทุ่งหญ้ากว้างๆฉีดแล้วชอบดีเหมือนกันนะอันเนี้ย Highland Heather ผมรู้สึกว่าหอมดีเหมือนกันเมื่อกี้ก็ฉีดแล้วก็รู้สึกว่าแฮปปี้ดีนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาอันบ็อกซ์บ้างว่าช่วงนี้เราได้อะไรมาใหม่บ้างนะทุกคนอันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่เพิ่งได้มานะครับจากร้าน The Decorum ชื่อแบรนด์ว่า Percival นะสวยดีแล้วก็งานถักสวยดีเลยนะครับทุกคนชอบมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจริงๆได้มาสักพักแล้วแหละแต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้ก็คือกระเป๋าใบนี้ทุกคนอันนี้ของ Herschel นะครับก็รู้สึกว่าเป็นโทสที่ได้ใช้งานดีนะแล้วก็น่าจะสมบุกสมบันดีเหมือนกันมีช่องด้านหน้ามีช่องข้างในและข้างในก็มีช่องอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่เราก็ใส่ของอย่างอื่นมาด้วยนะนี่อันนี้เราก็เพิ่งได้มาอีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของแบรนด์ Penny and Penny นะผมรู้สึกว่าเป็นเสื้อนิตที่น่ารักเลยนะครับอุ้ยตัวเล็กไปแน่เลย โอเคได้เดี๋ยวอาจจะส่งไปเปลี่ยนไซส์แต่ว่าลายถักเขาน่ารักมากๆนะทุกคนเขามี2สีมีสีฟ้าสีเทาสวยเลยนะครับทุกคนอันนี้คือสีเทาแล้วก็มีสีฟ้าด้วยสีฟ้าก็จะเป็นอารมณ์แบบสดใสซัมเมอร์แบบนี้นะครับสวยเลยนะลายถักเขาแบบดีเลยแต่น่าจะเล็กไปสำหรับเราตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลือก M มาน่าจะต้องส่งไปเปลี่ยนสวยดีนะครับก็ Instagram Penny and Penny เลยนะ PENNY and แล้วก็ PENNEY โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาพร้อมกับใบนี้ก็คือ Herschel อีกใบหนึ่งดีมากมันเป็นใบแบบนี้ครับทุกคนก็เหมาะมากเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดแบบคืน2คืนอย่างเงี้ยอันนี้ใส่จุมากจริงๆใส่ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่นึกออกดีมากนะครับกระเป๋า Herschel ส่วนอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายแล้วก็คือเราได้เป็นกระเป๋าแบบนี้มาทุกคนกระเป๋าใส่คอมพิวเตอร์นี่แหละจริงๆเหมาะกับใครที่แบบว่าเดินทางบ่อยๆเนาะอันนี้ก็เป็นสไตล์แบบ business คอมพิวเตอร์แบ็กนะใส่แล็ปท็อปได้ใส่อุปกรณ์ได้คือมันเป็นฟิลแบบแล็ปท็อปแบ็กที่เป็น RFID safe นะครับของยี่ห้อ PackSafe นะข้างในช่องมีเยอะแยะมากมายเลยเป็นดีเทลเปิดด้านข้างแบบนี้นะผมว่าเท่ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานแล้วต้องถือคอมพิวเตอร์ทุกวันเดินทางไปด้วยเนี่ยอันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนมันดีตรงที่ว่าเวลาเราจะหยิบของอ่ะเราก็เหวี่ยงแล้วก็หยิบในมุมตะแคงแบบนี้ได้นะไซส์ Open เนี่ย Open Sideways เห็นไหมอันนี้เป็นของ PackSafe นะทุกคนนี่ใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีจะถ่ายคลิปสั้นคลิปหนึ่งก็คือคลิปแต่งตัวนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะเป็นคลิปสบายๆแวะเวียนไปถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบของเพื่อนบ้านนะครับซึ่งก็คือบ้านโบซึ่งโบไม่อยู่ก็จะไปถามสุธีแล้วก็บ้านเฮียนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูถือว่าเป็นเบื้องหลังแล้วกันก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เราชิวๆครับทุกคนเวลาล่วงเลยตอนแรกเราคิดว่าเราจะมาหาทุกคนก่อนแต่ว่างานเยอะนะผมก็เลยนั่งเคลียร์งานก่อนแล้วกินกาแฟเรียบร้อย นี่เดี๋ยวเราไปหาทุกคนกันครับไปเดินประมาณ1 นาทีเท่านั้นอุ้ยทุกคนเห็นอะไรเปล่ากล้วยหอมโอ้ยดีใจคุณแม่โอ้โหเจอกันตั้งแต่เด็กๆไปสุดๆอ่ะนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องดูแลตอนที่คุณแม่เขาไม่อยู่นะครับทุกคนดูความวุ่นวายดิติดตามชีวิต2 หนุ่มนะครับ
นะครับอุ้ยกล้วยกล้องเดี๋ยวเราจะดูชีวิตของนายกล้วยหอมและนายแรคคูนนะครับกล้วยนี่มันกล้องไม่ใช่ขนมครับทุกคนจำบล็อกก่อนได้ไหมตัวมันนิดเดียวเองอะตอนนี้ตัวมันอย่างยักษ์เลยอะเนี่ยดูดิดูดิดูดิมารีวิวกล้วยหอมและแรคคูนหลังจากเวลาผ่านไปหลายเดือนแล้วกันนะไอ้กล้วยเนี่ยไฮเปอร์นะเป็นแบบพวกแบบเล่นสุดอะไรสุดเวลากัดเวลาวิ่งเนี่ยสุดส่วนแรคคูนเนี่ยน่ารักเป็นมิตรชอบเข้าหาแต่ว่าจะดื้อเงียบแรคคูนแต่ไอ้กล้วยเนี่ยจะชอบโวยวายแล้วก็จะชอบตีกันแบบนี้เป็นด้วงสาคูแบบนี้เป็นด้วงสาคูเวอร์ชันเด็กเป็นไงบ้างคุณแม่ไม่อยู่เป็นไงบ้างคุณบิวไม่อยู่รู้สึกยังไงบ้างคิดถึงไหมคิดถึงคุณบิวไหมจะว่าไปแล้วก็กิ้งก้างหาคุณบิวดีกว่าไม่รู้ว่าจะว่างไหมนะคุณบิวคุณบิวอยากดูลูกคุณไหมนี่คุณกำลังอยู่ในช่องกับผมนะอ๋อทำไมอ่ะดูคุณดูลูกคุณก่อนมันดื้อและคุณหยุดมันกระโดดเพ่นพ่านทั่วเนี่ยคุณบิวกินข้าวอยู่นะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวน้อยอยู่เมื่อกี้ที่บิวถามกล้องอะไรอ่ะคือเรื่องของเรื่องอ่ะคือกล้องผมมาเสียอยู่ทุกคนตัวใหม่อ่ะ EOS R5 ทำตกแล้วก็ไปซ่อมอยู่อันนี้คือกล้องตัวเก่านะทุกคนถ้าไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดว่าวันนี้คุณภาพกล้องจะแบบว่าดรอปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าภาพสวยเหมือนเดิมแน่นอนมันเล่นกันเงียบแล้วพอมันเล่นกันเงียบแล้วมันก็จะหาที่นอนเหมาะเหม็งของมันอ่ะเริ่มหมดฤทธิ์แล้วงงตรงที่อะไรรู้ป่ะทุกคนงงตรงที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนี้เลยไม่รู้แม่อยู่ไหนเดี๋ยวลองเดินไปบ้านโบแล้วกันเผื่อว่าเขาจะอยู่ที่บ้านโบกันสวัสดีครับอยู่คนเดียวเหรอทุกทีอยู่คนเดียวครับผม เป็นไงบ้างชีวิตเหงาเงียบเลยฮะเงียบน้องๆกลับกันหมดแล้วใช่ครับนี่ก็คือแล้วลุงน้อยอ่ะลุงน้อยไปปั่นจักรยานฮะอ๋อแต่เมื่อคืนนี้หนักอยู่ครับนอนไม่ค่อยหลับเลยสุธีแซวเรื่องบอลใช่คืออาร์เซนอลเจอแมนซิตี้แล้วอาร์เซนอลแพ้คือผมเชียร์อาร์เซนอลนะว่าจะมาหาเฮียด้วยแต่เฮียไม่อยู่บ้านก็เลยแวะมาหาทุกทีก่อนว่าจะมาหาลุงน้อยด้วยไม่อยู่อีกลุงน้อยไปปั่นม้ากลับไปแล้วเหรอม้าอยู่บ้านกลับไปบ้านโอเคเมื่อกี้แปลว่าอยู่ข้างบนเพราะว่าพี่ไปหาหมามาไม่มีคนอยู่คิดว่าม้าอยู่นี่ก็เลยเดินมานี่เดี๋ยวพี่จะพาหมาไปเล่นไปไหมล่ะคนละตัวคุยกันภาษาแบบโบก็ไม่อยู่บิวก็ไม่อยู่เดี๋ยวพาหมาไปเล่นคนละตัวแต่บ้านเงียบเลยครับพอโบไม่อยู่เงียบจัดเลยอ่ะบ้านบิวก็เงียบพี่ก็อยู่ออฟฟิศทั้งวันปกติทำงานแล้วก็จะแบบแวะมาหาบิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็อยู่นู่นยาวเงียบเลยลุงน้อยก็ไม่อยู่อีกไปเดี๋ยวพาหมาไปวิ่งกันแล้วกันทั้งนั้นได้ครับไปลุยไปครับเฮียบาสก็ไม่อยู่อีกตอนแรกว่าจะแบบไปแซวเฮียไปแกล้งเฮียหน่อยไม่อยู่พี่ก็เพิ่งเคลียร์งานเสร็จเหมือนกันอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ปาฏิหาริย์คืออะไรได้แชมป์เรื่องบอลน่ะเหรอพี่ว่ามันไม่มีแล้วล่ะทุกทีแมนซิตี้มันแบบแม่งโคตรเก่งอ่ะสรุป 4-1 จบแบบสวยงามแบบเขาเรียกว่ามันเป็นผลที่มันถูกต้องและสมควรแล้ว ทุกคนเดี๋ยวพาหมาไปวิ่งนี่นะทุกคนเดี๋ยวดูนะมาตะคูนกล้วยเป็นไงเดี๋ยวดีใจได้ไปเที่ยวดีนะมีหนูทีมาช่วยเนี่ยมาแล็กนะตะคูนเรียบร้อยมาฮึบไปลุย2 หนุ่มพี่ฝากทีก่อนได้ครับผมถ่ายให้ไปแสดงความเป็นชาติพันธุ์หลายลากเลื่อนออกมาไปแล้วสุดอ๋อเที่ยวมันพันอยู่ไปแล้วไปแล้วโคตรไวคือเป็นห่วงมันเหมือนกันนะทุกคนเวลาแบบมันหลุดคือมันชอบหลุดนะคือแรกๆคือเราก็ฝึกว่าเปิดประตูบ้านแล้วให้มันวิ่งขึ้นรถถูกป่ะแล้วก็เปิดประตูรถตู้รอแต่หลังๆพอเปิดประตูรถตู้มันไม่ขึ้นให้มันรู้มันวกแล้วมันวิ่งออกไปเลยไอ้กล้วยไอ้แรคคูนไม่เป็นไอ้แรคคูนมันไม่ดื้อไอ้กล้วยดื้อเรื่องหนีออกจากบ้านชอบแอบหนีออกจากบ้านนี่ก็เดี๋ยวพาหมามาวิ่งนะครับพี่เอาตัวไหนสักตัวไหมมาแรคคูนก็ได้ไปแรคระวังรถแรคคูนรถมาแรคคูนโอ้โห
และคูณเก่งมากเลยวันนี้ไม่ลากอ่ะจะกลับแล้วเหรอกลับเฉยเอาไปกลับก็กลับรถดูรถด้วยดูทีเสนอไอเดียว่าจะพามันไประเบิดพลังนะไปแล้วหนูวิ่งบอกเอาเต็มสูบไปแล้วเหนื่อยอยู่นะทุกคนจริงๆแล้วนี่ก็เริ่มมืดแล้วเพราะว่าจริงๆเมื่อกี้ผมออกมาก็ประมาณ5 โมงแล้วกว่าจะเคลียร์งานอะไรเสร็จนะมาแล้วไม่ไหวแล้วเหรอฮะอุ้ยไม่ไหวแล้วเหรอโอ้โหน้ำลายครับและคูณแปลว่าเหนื่อยจริงทำอีกสักรอบไหม เสียงหอบมันนะไปทางนั้นกลับบ้านแล้วไปทุกคนดูดิหนักอะเนี่ยแหละคือการพาหมาวิ่งทุกคนรู้นะบ้านอยู่ไหนอะรู้สุดโอ้โหตอนนี้มีแต่เสียงหอบหมาทุกคนเฮียมาเดี๋ยวเราอ้อมไปทักทายฝั่งนู้นไปแบบมืดๆเลยนะวันดีเนี่ยบุ๊กไม่เลยทำกันนะตรงนั้นน่ะไม่มีครับโอ้โหกูว่าตัวอะไรวะเนี่ยบุ๊กตอนแรกคิดว่านกตัวใหญ่เหรอแล้วเปิดไฟให้เฮียเปิดไฟให้ก่อนเฮียเคยเห็นคนเหงาป่ะเห็นดิอันนี้คือคลิปคนเหงา2 คนเลยใช่โอ้โหลูกเขยบ้านนี้ได้ไปว่ายน้ำป่ะ3 คนไปเฮียรีแอคเรื่องบอลหน่อยครับเมื่อคืนโอ้บอกเลยว่าตามค่ามันเขาเรียกว่าบุญบารมีอาร์เซนอลยังไม่ถึง อันนี้จริงๆว่าบุญบารมียังไม่ถึงผมบอกเฮียแล้วว่าให้เขาไปเถอะมันเกรงสรุปแล้วปีนี้นะเฮียพูดเลยนะ4 แชมป์ทั้งหมดอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ไม่และอยู่กับซิตี้อย่างเดียว4 แชมป์อยู่ที่แมนเชสเตอร์หมดแชมป์เป็นลีกพรีเมียร์ลีกอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ FA ครับคาราบาวอยู่ที่แมนยูไม่ยูฟ่าอยู่ที่แมนซิตี้แล้วนี่เป็นคลิปอะไรครับอันนี้คลิปธรรมดาเลยครับคลิปคนเหงาอยู่บ้านเลี้ยงหมาพาหมาวิ่งบีไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปป่ะว่ายน้ำไหมฟันหลุดฟันกระแทกกระจกโอ้โหไม่ใช่ฟันน้ำนมไม่ใช่ครับฟันน้ำนมครับเกือบหลุดครับยิ้มดิไม่หลุดนี่อยู่ครบเลยยังอยู่ครบเลยเกือบหลุดเหรอลูกเนี่ยบิวโบยังไม่มาไปนวดกันไหมไปไหมเฮียไปกัน3 คนดีกว่าว่ายน้ำไหมว่ายน้ำเสร็จแล้วค่อยไปดิได้หมดอ่ะว่ายชั่วโมงนึงก่อนให้มันแบบไม่เมื่อยอะไรเงี้ยนวดให้เต็มที่ได้หมดสนับสนุนไหมบิวโบมันอยู่นู่นไปแล้วเราไปว่ายน้ำไปนวดกันได้3 คนไปโพไซดอนอุ้ยโก้บีมันยังไม่เข้าใจนะมันคืออะไรม้าอยู่ไหนอะบุ๊กอยู่ไหนอะม้าต้องบอกไปโพไซดอนนะนี่ไงที่บุ๊กเฮียพูดว่าอะไรรู้ป่ะเฮียบอกว่าเอางี้บิวโบไม่อยู่งั้นเรา3 คนไปนวดกันไหมก็เลยบอกเอาไปดิเฮียกำลังเมื่อยเลยเฮียบอกไปเลยไปโพไซดอนที่มันเป็นสระน้ำอ่ะสวนน้ำกระตุ้นระเบิดเฮียจุกกระเบิดกันต่อยเลยมีต่อยด้วยโอเคครับทุกคนสรุปเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปว่ายน้ำกับเฮียกับสุธีนะเพราะว่าผมลืมว่าผมมีเรียนภาษาจีนเนี่ยครับก็เลยรีบวิ่งมาเรียนภาษาจีนแล้วก็เพิ่งเรียนเสร็จตอนนี้ก็เลยพลาดว่ายน้ำแต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกว่าทุกคนจะออกไปนวดกันก็เดี๋ยวผมจะไปนวดนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตให้ฟังกันก่อนนะเอาจริงๆช่วงนี้ยุ่งพอสมควรเดี๋ยวบิวกลับมาก็น่าจะยุ่งอีกเดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปสบายๆเป็นแบบนี้เป็นแบบไปช้อปปิ้งบ้างไปเดินเล่นบ้างหรือว่าออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ก็พยายามที่จะแบบผมอยากคุมน้ำหนักอยู่นะแล้วก็พยายามจะทำให้มันได้เป็นชีวิตประจำวันนะเรื่องคุมน้ำหนักแล้วก็เรื่องการกินเพราะว่าจริงๆเราก็ตัดสูตรมาหลายตังค์อะเนาะแล้วก็เริ่มจะแน่นๆแล้วครับสูตรก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มคุมน้ำหนักแล้วก็เริ่มจะแบบทำคอนเทนต์ที่เป็นโฟกัสเรื่องแต่งตัวมากขึ้นแต่ว่าจะไปในทางที่แบบเข้าใจง่ายมากขึ้นแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีดิเรกชันใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยก็คือเราอาจจะแบบอุบไว้ก่อนอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปยังไม่ออนนะครับก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดิเรกชันกันนิดหน่อยในช่องเราเนี่ยแหละทำให้มันแบบปังขึ้นกว่านี้อีกนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามแล้วกันทุกคนวันนี้เป็นคลิปง่ายๆเอามาฝากกันนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูไปกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ